นิทานเรื่องกล่องดำตอนที่1เสียงจากกล่องปริศนาณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เงียบสงบกลางหุบเขามีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าการเขาเป็นเด็กช่างสงสัยรักการสำรวจและมักเดินเล่นลัดเลาะไปตามป่าหลังหมู่บ้านอยู่เสมอเย็นวันหนึ่งขณะที่แสงแดดสุดท้ายกำลังหายไปหลังยอดเขาการเดินลึกเข้าไปในป่ากว่าทุกครั้งแล้วเขาก็เห็นบางอย่างแปลกตากล่องสีดำสนิทวางอยู่กลางลานหญ้ามันไม่มีลวดลายไม่มีรูเปิดและดูเหมือนทำจากวัสดุบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนการเดินเข้าไปใกล้พลางเอื้อมมือแตะกล่องอย่างระมัดระวังทันใดนั้นเองความจริงอยู่ในนี้เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในหัวของเขามันไม่ใช่เสียงจากข้างนอกแต่มาจากข้างในกล่องหรือจากข้างในหัวเขาเองการสะดุ้งเล็กน้อยเขาหันมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่เลยมีเพียงสายลมเย็นพัดผ่านและเสียงใบไม้ไหวใครพูดนะเขาถามแต่ไม่มีเสียงตอบกลับแม้จะกลัวเล็กน้อยแต่ความอยากรู้ของเขามีมากกว่าเขาหยิบกล่องนั้นขึ้นมาพบว่ามันเบาและเย็นเฉียบมือของเขาสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้สาเหตุเมื่อกลับถึงบ้านการเล่าทุกอย่างให้คุณยายฟังคุณยายมีสีหน้าตกใจทันทีที่เห็นกล่องเจ้ากล่องนี้ไม่เคยมีใครเปิดมันได้และไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนแต่ทุกคนที่พบมันต่างได้ยินเสียงบางอย่างและหลังจากนั้นชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยการฟังพลางกอดกล่องแน่นเขาไม่ได้กลัวกลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ในนั้นในคืนนั้นเองขณะที่เขานอนหลับไปพร้อมกับกล่องดำอยู่ข้างหมอนเสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งความจริงอยู่ในนี้เจ้าพร้อมหรือยังดวงตาของการลืมขึ้นช้ากล่องสีดำเรืองแสงจางๆและทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนไปตอนที่2ฝันประหลาดและเงามืดหลังจากคืนแรกที่การได้นอนกับกล่องดำข้างหมอนเขาหลับลึกราวกับถูกดึงเข้าสู่ความฝันแต่ไม่ใช่ฝันธรรมดามันเป็นฝันที่ทั้งเงียบงันเย็นเยียบและชวนให้รู้สึกอ้างว้างเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในทุ่งร้างที่มืดมิดท้องฟ้าไม่มีดวงดาวไม่มีแม้แต่เสียงของสายลมรอบกายมีหมอกสีดำลอยยวนแล้วการก็เห็นเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนพื้นเขากำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นทั้งตัวเต็มไปด้วยคราบดินและรอยขีดข่วนเด็กคนนั้นเงยหน้าขึ้นและการก็ต้องตะลึงนั่นมันเราเองเด็กคนนั้นมีใบหน้าเหมือนเขาเป๊ะราวกับกำลังมองกระจกข้างตัวของเด็กมีกล่องดำวางอยู่เหมือนกล่องที่การพบไม่มีผิดทันใดนั้นเงาสีดำรูปร่างประหลาดก็ลอยออกมาจากหมอกมันไม่มีตาไม่มีปากแต่กลับจ้องมองการอย่างจ้องลึกเข้าไปในใจเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แผ่วเบากว่าเดิมแต่ชัดเจนความกลัวความเสียใจมันยังอยู่ข้างในการรีบพุ่งไปหาเด็กคนนั้นแต่ขากลับเคลื่อนไม่ออกคล้ายถูกพันธนาการด้วยเงามืดจากพื้นดินเขาพยายามตะโกนเรียกแต่เสียงของเขาหายไปกับความเงียบแล้วจู่ๆเขาก็ตื่นขึ้นการลุกนั่งทันทีใบหน้าชุ่มเหงื่อหัวใจเต้นแรงกล่องดำยังวางอยู่ข้างหมอนแต่ตอนนี้มันมีบางอย่างเปลี่ยนไปมุมเล็กๆของกล่องเผยให้เห็นรอยแยกบางๆราวกับกำลังจะเปิดออกเขาเอื้อมมือไปสัมผัสเบาๆกล่องอุ่นขึ้นเล็กน้อยและสั่นไหวเบาๆราวกับมีชีวิตคืนนั้นการนั่งนิ่งมองกล่องโดยไม่พูดอะไรเลยเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่ากล่องนี้ไม่ใช่แค่ของธรรมดาและสิ่งที่อยู่ในนั้น
ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่ามันคือบางสิ่งที่เขาต้องเผชิญไม่ใช่จากโลกภายนอกแต่จากภายในใจของเขาเองตอนที่3การเดินทางสู่ดินแดนเงาคืนต่อมาหลังจากที่การรู้สึกถึงแรงสั่นไหวและรอยแยกบนกล่องดำเขาก็ฝันอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ฝันหลอนหรือเงียบงันมันเริ่มจากแสงสีเทาอ่อนที่ห่อหุ้มตัวเขาไว้กล่องดำลอยอยู่ตรงหน้าแผ่วเบาแล้วก็เปิดออกช้าๆภายในกล่องไม่มีสิ่งของไม่มีแสงไม่มีเสียงแต่ทันใดนั้นกล่องก็กลายเป็นประตูแห่งเงามืดที่เหมือนจะเชื้อเชิญให้เขาก้าวเข้าไปมาเถอะถึงเวลาที่เจ้าต้องรู้จักสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในเสียงกระซิบที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ได้ฟังดูน่ากลัวเหมือนเดิมแต่นุ่มลึกและเต็มไปด้วยความเศร้าตอนที่3การเดินทางสู่ดินแดนเงาเช้าวันต่อมาการตื่นขึ้นพร้อมกับรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในตัวเขากล่องดำที่เคยปิดแน่นบัดนี้มีแสงจางๆส่องลอดออกมาจากรอยแยกมันดูเชื้อเชิญแต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับการเอื้อมมือเปิดกล่องออกอย่างช้าทันใดนั้นแสงสีดำสนิทก็ล้อมรอบเขาไว้และในพริบตาเดียวเขาก็หล่นเข้าสู่โลกอีกใบที่นั่นคือดินแดนเงาสถานที่ที่เงาทุกอย่างมีชีวิตเงาของต้นไม้เงาของสัตว์เงาของเด็กๆและเงาของเขาเองทุกเงาขยับไหวเหมือนมีลมหายใจเขาเดินผ่านแม่น้ำที่สะท้อนเงาไม่เหมือนภาพจริงเดินผ่านป่าเงียบที่เสียงฝีเท้าถูกกลืนไปหมดและสุดท้ายเขาก็มาถึงหน้าผาสูงตระหง่านที่ตรงกลางมีบานประตูดำสนิทบานหนึ่งเสียงจากกล่องดังขึ้นในใจเขาอีกครั้งประตูนี้จะนำเจ้าสู่ใจของตนเองหากกล้าเผชิญความจริงจงเปิดมันการสูดหายใจลึกก่อนจะเอื้อมมือไปเปิดประตูดำตอนที่4ความจริงจากภายในใจเมื่อประตูบานนั้นเปิดออกการก้าวเข้าไปและทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเงียบงันภาพเบื้องหน้าคือบ้านเก่าหลังหนึ่งที่เขาจำได้ดีมันคือบ้านหลังเก่าของพ่อกับแม่ก่อนที่พ่อจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับเสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากในบ้านการเดินเข้าไปและพบตัวเองในวัยเล็กกำลังนั่งกอดตุ๊กตาร้องไห้อยู่คนเดียวทำไมเขาต้องจากไปเราไม่ดีพอใช่ไหมคำพูดเหล่านั้นหลุดออกมาจากปากของการตอนเด็กทำเอาหัวใจของการในตอนนี้ปวดหนึบเขาค่อยๆเดินเข้าไปหาตัวเองในวัยเด็กแล้วนั่งลงข้างๆการโอบกอดตัวเองแน่นพูดเบาๆว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราเลยพ่อแค่ต้องไปในเส้นทางของเขาแต่เขารักเราเสมอตัวเขาในวัยเด็กหยุดร้องไห้และค่อยๆเงยหน้ามองเขาด้วยรอยยิ้มบางๆจากนั้นแสงสีขาวอบอุ่นก็เริ่มส่องออกมาจากภายในกล่องดำที่เขาถืออยู่มันไม่ใช่แสงน่ากลัวอีกต่อไปแต่เป็นแสงที่เต็มไปด้วยความเข้าใจโลกภายในเริ่มสั่นสะเทือนและทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายการรู้ว่าเขากำลังจะกลับออกไปจากดินแดนเงาพร้อมกับบางอย่างที่เขาเพิ่งค้นพบความกลัวความเศร้าความสูญเสียเมื่อยอมรับมันจะกลายเป็นพลังตอนที่5แสงสว่างในกล่องดำเมื่อการลืมตาขึ้นอีกครั้งเขากลับมาอยู่บนเตียงของตัวเองในห้องเดิมกล่องดำยังอยู่ตรงหน้าแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสีดำที่เคยลึกลับนั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อนและจากรอยแยกเล็กๆแสงสีทองอุ่นๆส่องลอดออกมาเขาค่อยๆเปิดกล่องอีกครั้งภายในไม่ได้มีสิ่งใดเป็นชิ้นเป็นอันไม่มีภาพไม่มีเสียง
ไม่มีวัตถุอะไรเลย แต่กลับมีความรู้สึกอบอุ่นนุ่มนวลเหมือนแสงแดดยามเช้าเหมือนอ้อมกอดของใครบางคนเหมือนคำปลอบโยนที่ไม่ต้องพูดออกมาแล้วการก็เข้าใจในทันทีกล่องดำไม่ใช่ของวิเศษไม่ใช่กล่องแห่งคำสาปแต่มันคือกล่องแห่งความทรงจำความรู้สึกที่เขาเคยหลบซ่อนและไม่กล้าเผชิญเมื่อยอมรับทุกอารมณ์ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้ามันก็จะไม่กัดกินใจอีกต่อไปแสงที่ออกมาจากกล่องก็คือแสงสว่างที่อยู่ในใจของเขาเองหลังจากวันนั้นการเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆเขายิ้มมากขึ้นมองผู้คนรอบตัวด้วยความเข้าใจและกล่องดำก็ยังวางอยู่บนโต๊ะของเขาเสมอแต่ไม่ใช่ในฐานะความลับหรือปริศนาอีกแล้วมันกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ในความมืดที่สุดก็ยังมีแสงรอเราอยู่เสมอหากเรากล้ามองเข้าไปข้างใน